สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะปอจะมาทำเมนูขนมจีนน้ำพริกค่ะเป็นขนมจีนของทางภาคกลางนะคะที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะรสชาติก็จะมี3รสหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะคะเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้างสำหรับส่วนผสมของเมนูขนมจีนน้ำพริกนะคะก็จะมีกะทิเครื่องโขลกนะคะก็จะมีกระเทียมหอมแดงข่าและรากผักชีกุ้งลวกสุกมะกรูดหั่นแว่นถั่วลิสงคั่วป่นถั่วเขียวซีกล้อเปลือกคั่วป่นน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกน้ำปลาน้ำมันพริกน้ำมะกรูดหอมเจียวกระเทียมเจียวและพริกแห้งทอดค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะขั้นตอนการทำขนมจีนน้ำพริกนะคะอันดับแรกนะคะเราจะมาคั่วเครื่องโขลกกันก่อนนะคะก็จะมีกระเทียมหอมแดงข่าแล้วก็รากผักชีนะคะจะใส่ของที่เป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนอย่างเช่นกระเทียมกับหอมแดงนะคะคั่วนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะคั่วจนกว่ามันจะหอมนะคะพอหอมกับกระเทียมเริ่มจะใสๆนะคะเราก็จะใส่ข่ากับรากผักชีลงไปเนื่องจากว่าเราหั่นไว้ชิ้นเล็กค่ะก็เลยใส่ทีหลังเนาะแล้วก็ทีนี้ก็คั่วผสมกันไปค่ะพอหอมกระเทียมแล้วก็เครื่องโขลกของเรานะคะเริ่มนิ่มแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะเราก็จะปิดไฟแล้วก็นำไปโขลกค่ะโอเคทีนี้ก็จะโขลกง่ายแล้วนะคะเพราะว่ามันสุกแล้วเนาะก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะพอเครื่องโขลกของเราละเอียดดีแล้วนะคะเราจะใส่กุ้งลงไปอันนี้เป็นกุ้งที่ลวกสุกแล้วนะคะจะใช้กุ้งใหญ่หรือกุ้งเล็กก็ได้นะคะตามชอบแต่ว่าสุดท้ายเราก็มาโขลกอยู่ดีก็ใส่ลงไปค่ะแล้วก็โขลกให้เข้ากันขั้นตอนต่อไปนะคะหลังจากที่เราทำเครื่องโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำน้ำพริกกันนะคะก็ใส่กะทิลงไปค่ะเดี๋ยวรอกะทิเดือดสักนิดนึงนะคะพอกะทิเริ่มเดือดนะคะเราไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะก็ใส่เครื่องโขลกลงไปนะคะละลายน้ำเนื้อกุ้งนะคะที่เราโขลกลงไปกับเครื่องโขลกนะคะถ้าใครอยากให้มันมีเนื้อกุ้งเป็นชิ้นๆนะคะสามารถใส่เป็นเนื้อกุ้งเพิ่มลงไปได้นะคะละลายเครื่องโขลกให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำกะทินะคะพอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะเราก็จะเติมถั่วอันนี้จะเป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะที่คั่วจนเหลืองเลยนะคะแล้วก็ป่นให้ละเอียดนะคะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความข้นหนืดของน้ำพริกของเรานะคะอันนี้ละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะคนให้เป็นเนื้อเดียวกันต่อไปก็จะเป็นถั่วลิสงนะคะถั่วลิสงคั่วป่นอันนี้จะให้ความหอมแล้วก็ความมันแล้วก็เพิ่มความข้นหนืดเหมือนกันนะคะถั่วลิสงนะคะเติมลงไปต่อไปนะคะเราก็จะมาปรุงรสใช้น้ำตาลปี๊บค่ะตัวน้ำพริกนะคะจะมี3รสก็คือหวานเปรี้ยวแล้วก็เค็มนะคะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปก่อนต่อไปก็จะใส่น้ำปลานะคะแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะความเปรี้ยวนะคะเราจะใส่2อย่างก็คือน้ำมะขามเปียกกับน้ำมะกรูดนะคะ
น้ำมะกรูดนี่ก็จะให้กลิ่นหอมแตกต่างจากน้ำมะนาวนะคะจริงๆสูตรโบราณเนี่ยเขาอาจจะมีใส่เนื้อระกำด้วยในเครื่องโขลกนะคะแต่ถ้าเราหาไม่ได้ก็ใช้แค่มะขามเปียกกับมะกรูดก็ได้ทีนี้พอใส่เครื่องทุกอย่างหมดแล้วก็จะเหลือเขาเรียกว่าเครื่องโรยนะคะก็จะมีหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะกระเทียมเจียวค่ะใส่ลงไปแล้วก็หอมเจียวนะคะน้ำพริกนะคะจะมีลักษณะที่ค่อนข้างข้นเพราะว่าเรามีทั้งถั่วแล้วก็หอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะเนื้อมันก็จะข้นกว่าน้ำยาชนิดอื่นนิดนึงอันนี้จะเป็นน้ำมันพริกนะคะก็วิธีทำก็เอาพริกป่นนะคะไปคั่วแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปผัดกับน้ำมันนะคะแล้วก็กรองเอาแต่น้ำมันออกมาใส่เพื่อแต่งสีนะคะเราก็จะใส่ลงไปก็จะเริ่มมีสีแดงขึ้นมาแล้วเราก็จะมีมะกรูดค่ะที่ฝานเอาไว้นะคะก็ใส่ลงไปได้เลยสุดท้ายค่ะพริกแห้งทอดนะคะอันนี้ก็ทอดไว้แล้วก็โรยลงไปนิดนึงตกแต่งด้านหน้าโอเคเรียบร้อยน้ำพริกของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะน้ำพริกของเรานะคะรับประทานกับขนมจีนผักผัดน้ำมันนะคะผักสดหรือว่าถ้ามีผักชุบแป้งทอดนะคะก็จะเข้ากันได้ดีนะคะอาจจะเสริมไข่ต้มเข้าไปนิดนึงเพิ่มโปรตีนสักหน่อยนะคะเครื่องอาจจะดูเยอะนะคะแต่ว่าทำไม่ยากอย่างที่คิดนะคะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv นะคะวันนี้ปอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ